มาแล้วครับมาแล้วครับไปแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับมาโอ้ถอนครับโอ้มาแล้วครับโอ้ Tell me like a Hellcat. ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนานาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับสบายดีกับพี่น้องสปปลาวมาพบมาพอกับคลิปวิดีโอของสายฟ้าพี่สิงห์อีกคือเก่าวันนี้ครับวันนี้ก็มาซ้ำไม้เก่าครับมาไม้เก่าแล้วครับไม้น้องปลาที่ทำงานแหละครับมือนั่นก็ได้ปลาตะเพียนไปตัวหนึ่งก็เลยมาอ้อยไว้ครับบอรู้ว่ามันสีเข่าบอครับกลับไปตามรับชมเลยดีกว่าครับมันสีมานบอมันสีเด็ดตัวบอหรือมันสีเหี่ยวหรือมันสีเด็ดปลาหน่อยคือเก่ากะไปติดตามรับชมน้ำกันครับไปรุ่นน้ำกันครับครับไปเดี๋ยวล่าครับตอนนี้ก็สีคำแล้วครับครับกะไปตกปลาเลยดีกว่าครับครับไปลุยก่อนอื่นที่จะไปแตะต้องเหยื่อหรือผสมเหยื่อครับกะเป็นเทคนิคเล็กๆเนี่ยที่บางคนอาจจะมองข้ามครับคือก่อนสิจับเหยื่อทุกครั้งผมก็สีล้างมือก่อนครับคือล้างมือก็คือสิเอาที่ต้มที่โค่นที่ไม้นั่นแหละครับล้างมือก่อนเพราะว่ามือเห่ามาขับรถมาหรือเห็ดอย่างมากมันจะเห็ดให้ปลามันตื่นกินก็ได้ครับโค่นเลยใส่เข้าไปหอมครับหอมขี้ตม กับผสมเยอะกันเลยเยอะกะเดี๋ยวก็สิว่าหาว่าโฆษณาอีกก็คือหน้าเพิ่นกะถามมาตลอดนะครับว่าใส่เยอะอย่างกับเยอะเดี๋ยวผมเฮ็ดเองนะครับเยอะสปิวชิงลิ้วเยอะสายฟ้าครับไปมื่อนี้ก็ตกหาซี่คือเขาครับหาซี่ไม่ตายคือเขามันมั่นใจไม่ตายดอก มันเคยได้กินน้ำเพราะว่าบาลานก็บ่ค่อยตกตกไม่ตายเบิ่งก่อนครับถ้าบ่คือค่อยเปลี่ยนครับเมื่อวานก็มาอ้อยไว้อยู่ครับบ่รู้มันสิเข้าบ่ครับนี่รุ่นน้ำกันครับคันอ้อยไว้มันสิได้กินบ่นี่เว้ยแมงปอมันเป็นจังได๋นี่ฮะแต้มแรกมาแล้วครับบ่ได้เปิดกล้องไว้ครับโอ้ปลาเข็งโอ้ใส่ใหญ่แห้งครับเข็งใส่สวยครับปลาเข็งไปใส่กับวิดปลาเข็งแต่ว่าตัวนี้ใส่ใหญ่ครับถ้าใส่นี่โว้ใส่นี่ก็โอเคอยู่ครับนี่อ๋อเข็งใหญ่ครับมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วตอนเปิดกล้องกับว่ากินครับมาครับปลาตอดครับปลาตอดแล้วครับไปแล้วครับโอ้ไปแล้วครับไปแล้วมาไม่นี่เอาเน้นๆครับไม่นี่เอาเน้นๆวัดเร็วโพดเมื่อกี้คือว่าตามไปเว้มาแล้วครับโอ้ไปโอ้โหปากกาตัวใหญ่จังวะ
เอาเลยครับโอ้ปากกานึกว่าปลานิ่นอีกแต้มครับมาครับ2 แต้มแล้วบ่เหี่ยวแล้วครับบ่เหี่ยวแล้วผลงานก็มีแต่ปลาหน่อยๆเด้อ ขออภัยนำเด้อครับ ตัวนี้ก็อยากได้อยู่แต่มันบ่มากินโอ้ถอนครับโอ้ยเฮ้ยเพ้อบ่ได้ครับเพ้อบ่ได้ไปแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหมาอีกแต้มครับโอ้ใส่นี่คืออยู่ครับถ้าใส่นี่แต่ปลาเข็งใส่เนี่ยคืออยู่อีกแต้มครับครับตอนนี้ก็เป็นนิ่งๆไปครับก็เงียบไปเลยครับตอนแรกคือกินดีๆอยู่ครับครับเมื่อกี้ก็ได้มาอีกแต้มครับบ่ได้ขึ้นไปเอาน้ำครับเกือบแลนลงมาบ่ทันทุ่นถอนจน จนสุดดอกครับจนนอนดีแล้วที่ยังติดอยู่ดีที่ยังบ่หลุดครับบ่อนบุบบับอยู่วะถอนครับถอนมาแล้วครับโอ้ใส่ไงเลยครับตัวนี้โอ้ปากกามีแต่ใส่สวยๆครับโอ้อีกแต้มแล้วครับโอ้มันนี่มันแต่ปากกากับปลาเข็งครับปลาใหญ่บ่เขาเลยครับนี่แต่เขาปากกากับปลาเข็งครับเป็นยังครับแต่เขาแบบต่อเนื่องกว่านี้ก็น่าจะดีแต่นี่บ่ค่อยต่อเนื่องปานใดครับเอาแล้ว โอ้ยเกรงใจข่อยน้อยข่อยสิตกว่าโอ้ยเอาที่สบายใจท่านเลยอันนี้ก็คำแล้วครับ 5 โมงแล้วโอ้ยังบ่ได้เพิ่มอยู่ครับปลากากับปลาเข็งหน่อย2-3 ตัวคือเก่าเอาบ่เป็นยังคือว่าบ่เหี่ยวมาตรฐานเดิมครับแกจะฝ้าวนี้อย่าฝ้าวถิ่มกันไปใส่ได้ มันได้แต่ตัวน้อยเนาะเฮ็ดจังได ตัวใหญ่มันบ่กินให้เยอะบ่ดีบ่ครับก็สวัสดีครับสวัสดีกับการซ้ำหมายวันที่2ครับหมายเก่าครับหมายที่อ้อยไว้น้องป่าที่ทำงานนี่ครับมาซ้ำอีกมือนึงครับสิคือบ่ครับติดตามรับชมครับมาแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับมาอยู่อีหยังพี่เป้าเรานี่เองเอ้ยครับแต้มแรกโอ้พี่เป้าครับเจอตัวจนได้ไปมื้อนี้ก็ปรับแผนมาใหม่นะครับมื้อนี้เล่นบันลาน2 ขอครับบันลานไม้แรกกับพี่เป้าซัดไปแล้วครับเหยื่อดีครับเหยื่อดี เหยื่อดีกินทุกปลา
ได้ทุกปลาโลดยกเว้นปลาใหญ่เออบาลานครับก็ยังบ่ได้สักแต้มอยู่ครับโอ้ใส่บ่คือดอก โอ้ยจับเป็นอย่างเนาะเลยบ่รู้เลยแมงปอครับจับทุนกดทุนลงเรียบร้อยบาลานผ่านไปชั่วโมงกว่าบ่มีแต้มเลยครับแล้วก็ไอ้แมงปอครับแมงปอมันกดทุนโอ้กดทุนบ่ได้ขึ้นมาเลยครับทุนเลยมาเปลี่ยนแผนกลับมาคือเก่าครับมาหากินไม่ตายคือเก่าครับว่าสิได้แต้มบ่มื้อนี้ หาหลอดเหี่ยวครับมื้อนี้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับแต้มแรกโอ้ยมากินมาได้กินไอ้ไม่ตายคือเขาครับโอ้ยหากุ้งมาตกอยู่ครับโอ้ตาใสสวยครับมาครับสิได้อีกสักแต้มบ่โอ้ถอนครับโอ้มาแล้วครับโอ้มาแล้วครับมื้อนี้บ่ฟ้าวแล้วครับเอาแล้วเอ้ยมาแล้วครับวันนี้โอ้ในที่สุดครับมาแล้วครับตะเพียนไซส์สวยครับตามอีกครับสิเบิดเวลาละมาตายไม่ตายคือครับโอ้ถอนครับตอนนี้ก็สิหมดเวลาแล้วครับก็อีกสักหน่อยครับก็สิได้เลิกแล้วครับก็ได้2 แต้มครับมื้อนี้โอ้มาตายตอนไม่ตายนะครับเปลี่ยนเป็นไม่ตาย มันต้องเล่น6-3หรือ7-3ไม่งั้นกะสปิวครับเดี๋ยวเปลี่ยนแผนอยู่ครับตีสปิวพูนตีไปไกลๆเลยครับถอนครับอู้จักม่วงแล้วเอาอีกสักเม็ดซะอีกสักเม็ดซะโอ้ยพอจบครับครับกะสำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอสำนี้ครับกะผลประกอบการครับมื้อนี้กะถือว่าบ่แห้วครับก็ได้2 แต้มปลาตะเพียนใส่สวยๆกะปากกาครับปลาหมอตะกับครับก็ใส่สวยๆไป1 แต้มก็ถือว่าได้2 แต้มรวมทั้งหมด2 มื้อ7 แต้มครับโอ้ก็ถือว่าก็บ่แห้วครับ ก็บ่แห้วครับได้ปลาหน่อยได้หน่อยคือเก่าแหละครับ สไตล์เก่าแหละครับยังบ่ได้ตัวใหญ่คือเพิ่นดอกครับ กะพี่นานากะจะเฝ้าทิมจะเฝ้าปากันไปไซด์ด้วยครับ กะตัวใหญ่ๆก็อยากได้อยู่ครับ แต่มันบ่ได้ ครับก็บ่เป็นหยังครับออกมาตกปลากะถือว่ามีความสุขแล้วครับกะเรื่องของได้ปลากะถือว่าเป็นผลพลอยได้เป็นกำไรไปครับสำหรับปลามื้อนี้ก็คงสิบ่เอากลับครับมื้อนี้ก็คงสิปล่อยครับเพราะว่ากะว่าเอากลับไป
ไปทอดก็ถือว่าก็อิ่มอยู่ครับกับพ่อกินอยู่แต่ว่ามื้อนี้บ่อยากกินครับมื้อนี้บ่อยากกินมื้อนี้ก็สิปล่อยครับก่อนอื่นก็ผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้าๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้โดยดีเสมอมาบ่ว่าสิมาเม่นมาให้กำลังใจมาให้คำเสนอแนะให้คำแนะนำต่างๆล่ะครับผมก็ต้องขอบคุณหลายๆลีครับก็ขอบคุณครับ ครับก็ถ้าเขามาเบิ่งเขามาชมอย่าลืมนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานสายฟ้าฟิชชิ่งก็อย่าลืมนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำกระดิ่งมันจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆครับก็พี่ๆน้าๆท่านใดมีคำเสนอแนะคำที่ชมอย่างใดก็คอมเมนต์มาบอกกันครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นำครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสีลำลากเพียงสำนี้ครับเอาไว้เจอกันข้างหน้าครับว่าสิพาไปตกปลาสิไสพาไปเฮ็ดหยังกะเจอกันครั้งต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงสำนี้ครับกะสวัสดีครับไปมันกูอยากกินไปหาเอาแม่มึงมาเด้อเทื่อหน้าเจอกันใหม่ไปครับเจอกันใหม่ไป